มีแต่เพิ่มมีในของตำรวจต้องเพิ่มดูแล้วครบแต่ตำรวจครบแล้วตำรวจครบตำบลแหลมทองครับที่ไหนบ้างจะได้ตามคนค่ะหัวหน้าดีเค้กอ่ะไม่ทราบจากคนคะแหลมทอง17เมตรวะโอ้หัวหน้ากิ้ววะมี6อาคารเอา3อาคารพอท่านเห็นว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติเข้าเลยนะครับก็ต้องมีบรรยากาศของยังไม่ข่าวอย่างเงี้ยครับบรรยากาศของการกินการอยู่ที่เป็นบรรยากาศแต่มันดูเป็นบรรยากาศของคารวะประชาชนมาอยู่อาศัยมาเนี่ยพาชลพัฒนาไปสู่เล็กๆน้อยบางทีที่แต่บางทีก็ไม่มีเพราะว่าตรงนี้ที่มันไม่สามารถรองเขาได้แล้วก็เลยไม่ทำแล้วมาอบรมมันอยู่อะไรมันอยู่วัดกันเฉยๆมันอยู่กันเฉยๆนี่แหละครับอาตมาเป็นคนอบรมเองปลูกยูคาไงเนี่ยโยมเป็นปองก็ยูคาเนี่ยเอาไปยูคามาเสริมมันหักใช่ไหมมันหักเข้ายูคาเสริมเข้าไปเขาเอายูคาให้มันมาเป็นบ้านเขาอะก็ปลูกไม้คือวันอาทิตย์ญาติโยมเข้ามาช่วยกันวันหยุดวันราชการอะไรที่เขาว่างเขาก็มาช่วยปลูกตลอดปีมาทุกเที่ยวก็ปลูกไม่ปลูกมากก็มาช่วยกันดูต้นไม้มีการถากหญ้าทำรุ่นอะไรทั่วไปอย่างเช่นหญ้ารกเขาก็มาช่วยกันถากใส่ปุ๋ยถ้าเราใส่ชุดขาวใส่ปุ๋ยนี่มันจะเลอะเทอะไหมแน่นอนเขาก็ใส่มาตอนที่จังหันคือการทำวัดทำปฏิบัติสวดมนต์ส่งทีมงานมาจดทะเบียนจะทำเรื่องขอบันทึกว่าให้เป็นทางการอันนี้คือขออยู่แต่พระอาจารย์บอกโอ้โยมไม่เอาละเบื่อหน่ายพระอาจารย์อยากจะกลับไปจำวัดที่ต้นสังกัดก็ยินดีก็ส่งแล้วลากันครับวัดก็คืนให้ทางหน่วยป่าไม้ชุมชนดูแลอยากจะอยู่ให้มันมีหลักมีฐานขั้นตอนการปฏิบัติก็แสดงหลักฐานอยู่อย่างนี้นะปฏิบัติอย่างนี้นะมาอย่างนี้นะคนที่มาเป็นแบบนี้เชิญชุมชนเข้ามาทุกสำนักสงฆ์ด้านนอกโดยมากจะพยายามอยู่กับหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่มาแวะมาหน่อยนะวันนี้มีงานนี่นะนี่นะมาหน่อยนะวัดทำแก้ววัดทำพระแม่ชีกลุ่มป้าใหม่เพิ่นขึ้นไปเพิ่นวางได้พวกนี้จะโดนนั่นเหรอครับที่เพิ่นมาตรวจยืนบ่ครับป้าใหม่มาตรวจมาหลายรอบอยู่วัดเนี่ยพวกนี้ปัญญาอะไรเพิ่นลงก็ยิงไงเยอะแล้วครับเอาเขาว่ามีรถ10 ล้อมีรถพ่วงรถอย่างเรียนเป็นโยนย้ำคืนครับประมาณจักโมงตี 2 ตี 3นี่แหละโอ้มันก็จักมาเอาอย่างเอาแฝกเอาอย่างโดนที่มาครับครับโดนที่มาคุ้มผ้าเต้นผ้าใบย่างดีผมก็นอนอยู่ให้นะให้ผมอยู่ต่ำๆใกล้ๆเป็นบ่ครับฟาร์มม่อนนะเราโดยลักษณะพื้นที่ของอำเภอพักดีชุมพลกองประกอบด้วย4ตำบลในเขตตำบลบ้านเชียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตมีภูเขามากพระพุทธเจ้าหลายๆรูปก็เลยสนใจอยากจะใช้ในสถานที่ปฏิบัติธรรมวันเวลาก็พัฒนากันมาเป็นลำดับจากการเข้ามาจำวัดจากการเข้ามาอยู่ในสถานที่ที่เราจะเรียกกันว่าที่พักสงฆ์ก็มีคฤหัสถ์ให้ความสนใจใส่ใจมาเป็นโยมอุปถัมภ์ก่อร่างสร้างเรือนต่างๆขึ้นไปมากมายการอยู่ของพระสงฆ์นี่ก็เลยค่อนข้างจะคาบเส้นนะครับกล่าวกันเส้นบางๆระหว่างการถูกกฎหมายกับการปฏิบัติทางศาสนาวันนี้ทางส่วนงานของปกครองพร้อมด้วยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาสายงานทางกองกำลังทหารสายงานตำรวจแล้วก็ผู้นำชุมชนก็เข้ากฎหมายให้ทางพระคุณเจ้าท่านได้รับทราบว่าสถานที่ท่านอยู่นั้นนะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมก็จริงแต่ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆแล้วมันยังมีความคาบเกี่ยวที่ไม่ถูกต้องชี้แจงข้อกฎหมายท่านได้รับทราบการดำเนินงานก็ผ่านไปด้วยดีครับประสบความสำเร็จพระคุณเจ้าท่านก็รับในการที่จะไปพูดคุยกับพระลูกวัดจะปฏิบัติในแนวดังไหลต่อไปก็ขอให้อยู่ในกิจอันเหมาะอันควรนะครับในประเด็นเรื่องการทวงคืนผืนป่านี้เป็นเรื่องที่แน่นอนครับในสนามพื้นที่ของท่านพระคุณเจ้าป่าก็คือการได้ใครก็ตามเข้าสามารถไปเก็บเกี่ยวอาศีลใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวจะอ้างว่าเป็นพื้นที่วัดไม่ได้เก็บเกี่ยวประโยชน์ทำประโยชน์เพื่อเป็นเงินประโยชน์ของวัดแต่อย่างใดทั้งนี้ก็ยังไม่มีความเหมาะสมควรจะให้มีลักษณะของป่า5ชั้นนะครับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างป่า3อย่างประโยชน์4ด้านให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปจะเหมาะสมเหมาะควรกว่าแล้วเราให้เวลาทางวัดดำเนินการช่วงเวลาระยะประมาณสักกี่เดือนครับในระยะคำว่ากี่เดือนนี้นะครับเขาญาติเขาคงเป็นคำถามปลายเปิดในการเหมาะอันควรเขาจะหักล้างให้ย้ายออกเลยก็คงจะไม่เหมาะไม่ควรก็ปรึกษากับทางสายงานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ให้ระยะเวลาโดยประมาณสัก4-5 เดือนนะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าพระคุณเจ้าเห็นอย่างไรนะครับในระยะ 4-5 เดือนจะมีการปรับปรุงตัวอย่างไรหรือไม่ปฏิบัติให้ถูกกฎหมายหรือไม่อย่างไรพระญาติกล่าวว่าเอาอยู่ที่ประมาณสัก5 เดือนครับจะมีการหารือทางคณะ
หน่วยงานราชการแบบนี้ยังไงครับ ครับในประเด็นนี้ก็ต้องจะทำบันทึกรายงานการเข้าตรวจค้นนะครับในการเข้ารายงานเป็นลำดับข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้พบเห็นอะไรลักษณะสถานที่เป็นอย่างไรเพื่อให้ทางหน่วยเหนือนะครับทางผู้บังคับบัญชาได้พิจารณาถึงความเหมาะความควรต่อไป เป็นอำนาจของทางผู้บังคับบัญชาอยู่แล้วครับ ขอบคุณมากครับ